หลอดหม้อน้ำถี่กว่าเดิมมันจะเย็นกว่าแค่ไหนไปแม่งไม่เย็นขึ้นนี่หว่าไหนบอกว่าฟินถี่ระบายความร้อนดีกว่าไง70แล้วปิดแก๊สได้มันมีผลจริงๆหรือเปล่าหรือแม่งแค่หลักการทฤษฎีอย่างเดียวเรื่องที่ลูกค้าต้องรู้ว่ะเคยสงสัยไหมกับการเลือกหม้อน้ำอลูมิเนียมใครก็บอกว่ารถซิ่งคุณต้องเปลี่ยนหม้อน้ำมีเนียมทำไมต้องเปลี่ยนบางคนบอกว่าเลือกหม้อน้ำมีเนียมที่ดีต้องเลือกที่หลอดวันนี้มาพิสูจน์กันว่าหลอดหม้อน้ำ65 93หลอดมันมีผลมากกว่าความหนาหรือเปล่าวิธีการทดสอบก็คืออุปกรณ์ดังนี้เราจะมีหม้อต้มน้ำอุณหภูมิเท่ากันทั้ง2ใบแล้วปล่อยให้น้ำวนแล้วทดสอบที่ว่าอุณหภูมิจาก65องศาลดลงเหลือที่40องศาหม้อน้ำแต่ละใบใช้เวลากี่นาทีโอเคนะต้มน้ำเสร็จปุ๊บใช้ปั๊มเสร็จปุ๊บเข้าหม้อน้ำด้านล่างหม้อน้ำด้านล่างมีเซนเซอร์ตัวหนึ่งตรงนี้คือเรียกว่าเซนเซอร์ขาเข้าปั๊มขึ้นมาออกด้านบนข้างบนเป็นเซนเซอร์ขาออกเห็นปะมีตัวจับอุณหภูมิทั้งเข้าและออกเห็นชัดเจนว่าเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่แล้วก็รอจนกว่าอุณหภูมิขาออกอันนี้จาก70องศาลดลงมาเหลือ65เราก็จะเปิดพัดลมแล้วจับเวลาจากนั้นจาก65องศาลดลงมาเหลือ40องศาโดยการเปิดพัดลมตลอดเวลาเนี่ยจะใช้เวลากี่นาทีไม่ต้องพูดมากเสียเวลารอบแรกใช้หม้อน้ำที่หลอดน้อย65หลอดทดสอบก่อนนะครับไปเริ่มมาเลยโอเค70แล้วปิดแก๊สได้เดี๋ยวลดลงเหลือ65เมื่อไหร่เราก็จะเปิดพัดลมและจับเวลาครับเตรียมเปิดพัดลมนะโจพี่กดนี่นะ3 2 1อ้าวกดเปิดพัดลมแล้วนะครับโอเคนี่นะลมแรงนะบอกก่อนลมแรงคือพัดลมเฮ้ยโอเคมานี่แล้วใกล้แล้วนะ5 4 3 2 1จบโอเคจบไปที่2นาที46วิลดอุณหภูมิเหลือที่40องศาครับโอเคต่อไปดูหม้อน้ำแบบหลอดถี่กันว่าจะต่างกันไหมกับเวลา2นาที46วิโอเคตอนนี้เราก็จะทำการถ่ายน้ำออกครับจากหม้อน้ำเป็นเนียมแบบหลอดห่างถ่ายน้ำออกมาเก็บไว้ในกระบะก่อนเพื่อจะเปลี่ยนหม้อน้ำครับเสร็จแล้วก็จะเอาน้ำกลับเข้าไปเดิมเพื่อให้จำนวนปริมาณน้ำเท่ากันทั้ง2รอบการทดลองทำได้ก็ต่อเมื่อปริมาณน้ำต้องเท่ากันครับโอเคนะย้ำว่าการทดลองคือน้ำต้องเท่ากันทั้ง2รอบครับอย่าให้หกนะเว้ยโอเคจุดไฟได้ก็เติมน้ำเรียบร้อยเปิดมอเตอร์หมุนวนเรียบร้อยครับสำหรับการทดลองรอบ2นี้ปริมาณน้ำใช้เท่าเดิมวิธีการทุกอย่างเหมือนเดิมก็คือว่าต้มถึง70องศาแล้วฝั่งนี้เมื่ออุณหภูมิดรอปลงมาเหลือ65เริ่มจับเวลาจนดรอปลงมาถึง40ถ้วนก็จะเริ่มกดหยุดตอนนี้ก็รอแค่ว่าให้อุณหภูมิดรอปลงมาเหลือเท่าไหร่ต้อง65แล้วเปิดพัดลมจับเวลาโอเคนะเดี๋ยวไปดูกันเอามาลุ้นกันหน่อยเฮ้ยพร้อมไปเย้8แล้วเฮ้ยเจ็ดไวโคตรจริงว่ะนั่นเลยหยุดโอเคจบไปแล้วที่ด้วยเวลา2นาทีกับอีก6วินาทีเป็นไงผมไม่รู้ว่าแต่ละคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่ละคนหวังไว้ว่ามันจะต่างขนาดไหนแต่มาดูผลลัพธ์กันตัวนี้หม้อน้ำที่ฟินห่างมีหลอดทั้งหมดกี่หลอดครับผม65หลอดครับความหนา40มิล2ช่องน้ำถูกป่ะตัวนี้ความหนาเท่าไหร่ครับ40มิลเหมือนกัน2ช่องน้ำเหมือนกันแต่หลอดมีความถี่มากกว่าคุณมองเห็นด้วยตาป่ะมันไม่เหมือนกันหลอดต่างอยู่พอสมควรครับแล้วมาดูที่ผลลัพธ์ว่าระบายความร้อนจากอุณหภูมิ65เหลือ40ใช้เวลากี่นาทีตัวนี้2นาที46ตัวนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ 2.06 วินาทีก็ต่างอยู่ประมาณ40วิคำนวณออกมาแล้วก็ประมาณสัก20กว่า%ก็นี่คือความแตกต่างของหลอดถี่และหลอดห่างว่ามันต่างกันเท่าไหร่คราวนี้มาถึงทฤษฎีว่าทำไมหลอดถี่ถึงระบายความร้อนดีกว่าหลอดห่างจริงๆแล้วหลอดถี่ก็คือคุณจะมีปริมาณการแลกเปลี่ยนระหว่างอากาศกับน้ำมากกว่าลมไหลผ่านเข้าเท่ากันแต่ลมสามารถ
ผ่านหลอดได้เยอะกว่าดังนั้นการไปทำร้อนมันก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วเรื่องปกติครับแต่คอสของขั้นตอนในการผลิตหม้อน้ำทั้ง2ลูกก็จะไม่เหมือนกันตัวนี้คอสของหม้อน้ำก็จะการผลิตถูกกว่าตัวนี้ก็แพงกว่าตามจำนวนหลอดที่มันเพิ่มขึ้นมาครับดังนั้นการเลือกใช้หม้อน้ำถามว่าถ้าเกิดคุณเป็นรถบ้านสแตนดาร์ดแค่ต้องการเปลี่ยนหม้อน้ำจากหม้อน้ำพลาสติกเป็นหม้อน้ำแบบมีเนียมแบบนี้ถามว่าแบบนี้เพียงพอไหมแบบนี้ก็เพียงพอแต่สำหรับคนที่เปลี่ยนหม้อน้ำมีเนียมใส่รถแต่งที่ปรับบูทเพิ่มขึ้นหรือว่ารีแมปอย่างเช่นรถเดิมเทอร์โบเดิมรีแมปจากบูทแค่15กลายเป็นบูท30-35พวกนี้คุณต้องใช้หม้อน้ำที่สามารถไปทำร้อนออกได้มากกว่าหม้อน้ำสแตนดาร์ดดังนั้นคุณต้องการหม้อน้ำที่ไปทำร้อนได้เร็วจริงๆเพื่อลดอาการน้ำดันสำหรับคนที่ติดเทอร์โบรถที่มีปัญหาเรื่องน้ำดันได้เยอะอย่างเช่นวิสูไททันพวกนี้น้ำดันผมบอกเลยว่าบูท35น้ำมีโอกาสน้ำดันเริ่มมาแล้วดังนั้นคุณต้องใช้หม้อน้ำที่ต้องการประสิทธิภาพในการดึงความร้อนออกสูงกว่าหม้อน้ำปกติดังนั้นแนะนำเป็นหม้อน้ำที่มีหลอดที่มีฟินค่อนข้างถี่เหมือนที่บอกไปถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่รถแต่งหม้อน้ำมีเนียมแบบนี้เพียงพออยู่แล้วแต่คุณเป็นรถแต่งคุณมีการรีแมปเกิดขึ้นมีบูทที่สูงความร้อนเพิ่มขึ้นแน่นอนใช้หม้อน้ำที่มีประสิทธิภาพในการทำร้อนสูงไว้จะปลอดภัยกับเครื่องคุณมากกว่าการเลือกหม้อน้ำอลูมิเนียมมีหลายๆคำถามยอดฮิตที่ไม่รู้จะถามทำไมแต่ทุกคนยังอยากรู้กันอยู่เช่นหนาเท่าไหร่ครับคำว่าหนาเท่าไหร่ผมว่าบางคนยังไม่รู้เลยซ้ำว่าหนาวัดที่อะไรหนาที่ฝาหรือหนาที่หลอดจริงๆตัวนี้อย่างเงี้ยหลอดหนา40ฝาหนา50คือหนาที่ตัวแท้งอ่ะไม่มีประโยชน์มันต้องหนาที่ตัวหลอดแล้วหนาให้หลอดคือวัดที่หลอดแบบนี้ไม่ได้วัดที่ตัวฝาครอบหลอดฝาครอบหลอดตรงนี้มันก็จะหนากว่าหลอดอยู่ดีเข้าใจป่ะให้เคลียร์นะเรื่องนี้หนาเท่าไหร่ต่อไปที่ชอบถามกันมีกี่ช่องเรื่องช่องเคยบอกไปแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับว่าหลอดมันหนาเท่าไหร่หลอดมันยิ่งหนามันต้องซอยตัวช่องถี่มากขึ้นเป็น2ช่อง3ช่องดังนั้นช่องมันมากขึ้นตามความหนาของหลอดโอเคป่ะถามต่อไปไม่มีใครเคยถามมาก่อนนั่นคืออะไรมีกี่หลอดมีใครเคยถามป่ะไม่มีแต่ว่าพี่หนาเท่าไหร่น้ำกี่ช่องตลกป่ะหลอดไม่ถามหลอดคืออะไรนี่ไงแนวตั้งเนี่ยนี่คือเรียกว่าหลอดหม้อน้ำใบนี้มีหลอดอยู่ที่65หลอดหม้อน้ำมิลลิมีหลอดอยู่ที่93หลอดแล้วทำไมเรื่องหลอดถึงไม่มีใครถามอ่ะเพราะว่าไม่มีใครเคยบอกคุณไงคำถามทางบ้านฝาหม้อน้ำ 1.3 แต่ไงครับบอกก่อนว่ารถสแตนดาร์ดเนี่ยมันประมาณ 0.6 0.8 แล้วแต่รถครับถามว่ามันต่างยังไง 0.6 0.8 ก็คือค่าแรงดันที่ฝามันจะเปิดถ้าเกิดฝามีค่าแรงดันในการเปิดสูงน้ำในหม้อน้ำก็จะเดือดยากปกติน้ำเดือด100 องศาถ้าเกิดมีฝากดมันไว้มันจะไม่เดือด100 องศาดังนั้นฝาที่มีความดันสูงจะป้องกันน้ำในหม้อน้ำเดือดได้ดีกว่าแต่ไม่ใช่ว่ามีข้อดีอย่างเดียวนะฝาที่แรงดันสูงย่อมส่งผลถึงหลอดหม้อน้ำหลอดหม้อน้ำที่ไม่ได้ออกแบบมารับแรงดันมันจะโป่งออกเมื่อแรงดันสูงเข้าใจปะดังนั้นหม้อน้ำติดรถยนต์ส่วนมากจะมีแรงดันที่คายของฝาเนี่ย 0.6 0.8 เพราะเขาออกแบบหลอดมารองรับแค่นั้นถ้าเกิดคุณเอาฝา 1.3 1.1 ไปใส่มีโอกาสที่หลอดมันจะโป่งพองได้เพราะหลอดไม่ได้ออกแบบมารับแรงดันสูงแต่หลอดพวกหลอดหม้อน้ำมีเนียมพวกนี้จะมีความหนาของหลอดมากกว่าหลอดหม้อน้ำ OEM จะสามารถรองรับแรงดันได้มากกว่าแต่แนะนำให้ใช้ฝาตามสเปคที่ออกแบบมาของแต่ละโรงงานแท้งใหญ่แท้งเล็กต่างกันไหมครับเรื่องความร้อนต่างหม้อน้ำที่มีแท้งใหญ่หม้อน้ำที่มีหลอดหนากว่าจะจุปริมาณน้ำได้มากกว่าน้ำที่จุได้มากกว่าก็แสดงว่ามีโอกาสที่น้ำจะแลกเปลี่ยนความร้อนรองรับความร้อนได้มากกว่ามีโอกาสที่จะระบายความร้อนและมีน้ำเย็นกักเก็บไว้ใช้ได้มากกว่าดังนั้นน้ำที่มากกว่าในระบบหล่อเย็นย่อมมีผลดีกว่าน้ำที่มีปริมาณน้อยกว่าเกรดของวัสดุมีผลไหมกับความเย็นมีแน่นอนอลูมิเนียมที่ใช้อยู่ในหม้อน้ำและเอสเตอร์คูลเลอร์ผมบอกแล้วว่ามันมี2เกรดเกรดที่นำอลูมิเนียมรีไซเคิลมาใช้ทำหลอดทำเพลทใหม่กับเกรดที่ใช้อลูมิเนียมใหม่ 100% มันมี2เกรดถ้าเกิดเป็นอลูมิเนียมผสมรีไซเคิลยังไงก็ตามมันไม่สามารถเอาไปทำร้อนได้ดีเท่าอลูมิเนียมใหม่ 100% อุณหภูมิหม้อน้ำรถยนต์ไม่ควรเกินเท่าไหร่แล้วแต่รุ่นรถเลยอย่างเช่นรถทั่วไปอยู่ที่ประมาณ90 องศาแต่อย่าง Honda City Turbo 1000อยู่ที่103 องศานะในรอบเดินเบาแล้วแต่การออกแบบของเครื่องยนต์ผมก็หวังว่ารายการสยามกูรูจะทำคลิปนี้ให้เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังเลือกใช้หม้อน้ำผู้ที่กำลังมองหาเรื่องหม้อน้ำอลูมิเนียมว่ามันมีผลดียังไงผมคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่กระจ่างที่สุดที่เคยทำมาแล้วทดสอบไปเห็นแล้วว่ามีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงหม้อน้ำแต่ละรูปแบบสำหรับคนที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์สยามกูรูสวัสดีครับ